เดี๋ยววันนี้ผมพาเพื่อนมาดูวิธีการวางระยะร่นจากตัวแนวอาคารกันนะครับแนวขอบเขตที่ดินถึงแนวอาคารว่าเราต้องเว้นห่างกันเท่าไหร่นะครับจะได้ไม่เสียเวลาในการทุบบ้านทิ้งทุบอาคารทิ้งนะครับผมไปดูกัน วันนี้เป็นวันแรกที่เรามาวางผังของตำแหน่งอาคารนะครับหรือตำแหน่งของการต่อเข็มแล้วก็กำหนดเรื่องของระดับความสูงของพื้นอาคารขั้นตอนนี้ต้องบอกว่าสำคัญมากๆนะครับเพื่อนๆผู้รับเหมาหรือว่ากระทั่งลูกค้าจะต้องใส่ใจในกระบวนการนี้ต้องมาตรวจสอบและอนุมัติกันด้วยตนเองทั้งลูกค้าและผู้รับเหมาที่เราจ้างกันตรงห้ามให้คนอื่นทำโดยเด็ดขาดเริ่มต้นเราจะต้องดูใบอนุญาตว่าใบอนุญาตเนี่ยให้เราร่นระยะอาคารจากขอบเขตข้างเคียง4ด้านเนี่ยข้างละกี่เมตรอย่างเช่นหลังนี้ระบุไว้ว่าฝั่งหนึ่ง 3.2 เมตรนะฝั่งติดท้องน้ำ 2.2 เมตรอีกฝั่งบ้านคน 2.6 เมตรและขยับออกจากถนนซอยสาธารณะอยู่ที่ประมาณ10 เมตรสิ่งสำคัญในการวางผังวางลายนั่นก็คือการให้ได้ขนาดของฉากตัวอาคารนะครับเพราะว่าถ้าเราทำผิดแน่นอนว่าอาคารเราจะเบี้ยวแล้วก็ระยะร่นเราก็จะผิดตอกเข็มที่เราวางหมุดตอกเข็มอย่างเงี้ยก็จะผิดไปหมดเลยดังนั้นถ้าเป็นผมทำเนี่ยผมจะให้ความสำคัญกับตรงนี้มากๆผมจะใช้กล้องลายกับกล้องระดับในการมาวางฉากวางลายวางผังวางระดับทั้งหมดแต่กระบวนการนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้รับเหมานะครับถ้าท่านจะใช้วิธีการอื่นๆแล้วเราสามารถทวนสอบย้อนได้ว่าอาคารเราไม่เบี้ยวไม่เขาเรียกว่าไม่เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูก็ทำได้เลยนะครับหลังจากได้กรอบสี่เหลี่ยมของตัวอาคารเสร็จสิ้นแล้วลูกค้าต้องมาอนุมัติผังกับผมทุกครั้งนะครับว่าทำแล้วตรงจากนั้นเราก็วางหมุดให้ได้ตามระยะของเข็มที่เราจะตอกนะครับหรือว่าฐานรากที่เราจะทำก็ต้องดูตามแบบวิศวกรรมในการทำนะครับซึ่งตรงนี้คือการวางผังกรอบอาคารนะให้ได้ตามตำแหน่งที่เราขออนุญาตถ้าเราทำตามนี้ตรงตามนี้แน่นอนว่าอาคารเราจะไม่ถูกรื้อถอนแล้วก็ตำแหน่งเข็มเนี่ยจะตรงกับงานฐานรากที่เราออกแบบไว้ด้วยถึงตรงนี้แล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องรายการของผมด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการมาทำคลิปเพื่อนำเสนอสาระดีๆในการก่อสร้างโกดังโรงงานนะครับให้กับทุกท่านได้รับชมขั้นตอนนี้เนี่ยหลายๆท่านนะได้ใบอนุญาตมาแล้วไม่ได้ดูมากำหนดเอาเองว่าระยะร่นอยากได้เท่าไหร่อยากให้มันชิดๆตรงไหนอันนี้เป็นความผิดพลาดที่เขาเรียกว่ารุนแรงและใหญ่หลวงมากๆนะครับถ้าเป็นผมเนี่ยแล้วลูกค้าจะทำนอกเหนือจากใบอนุญาตจริงๆเนี่ยทำได้นะแต่คุณต้องรับผิดชอบกรณีเกิดปัญหาทุกอย่างเซ็นกันให้ชัดเจนนะเซ็นในใบอะไรก็ได้ให้มันครบถ้วนจะได้ไม่มีปัญหากันในภายหลังนะครับจบเรื่องการวางผังไปมาดูอีกอันนึงที่สำคัญมากๆเลยนั่นคือการกำหนดระดับความสูงของพื้นฟินิชชิ่งเพราะตรงนี้เนี่ยถ้าเรากำหนดไม่ดีนะบางทีน้ำท่วมอาคารเราได้เลยนะครับแล้วก็ยังส่งผลกระทบถึงขั้นตอนการทำงานไม่ว่าจะเป็นการตัดหัวเข็มการวางระดับคานหรือการทำพวกระดับถนนต่างๆตรงนี้เราต้องออกแบบมาตั้งแต่วันแรกที่วางผังกันเลยผมจะให้ดูเป็นตัวอย่างของหลังนี้นะครับหลังนี้เราเซต00ไว้ที่ถนนซอยด้านนอกนะครับแล้วก็มาวัดความสูงของระดับดินถมปัจจุบันนะอยู่ที่32เซนจากนั้นก็มาระบุเลยว่าพื้นโกดังสุดท้ายเนี่ยต้องการอยู่ที่เท่าไหร่อย่างหลังเนี้ยลูกค้ากำหนดไว้ว่าอยากจะได้สูงจากเดิมดินถม30เซนก็รวมเป็น62เซนจากถนนซอยแล้วก็มากำหนดต่อว่าแล้วพื้นถนนเป็นเท่าไหร่เท่านี้ก็สามารถทำงานต่อกันได้แบบราบลื่นเลยนะครับนี่คือหลักการเบื้องต้นในการวางผังอาคารนะครับยังไงถ้าเพื่อนรู้แล้วว่าเราต้องร่นระยะตามข้อกฎหมายตามเรื่องของที่เราขออนุญาตเท่าไหร่ก็ทำให้มันตรงนะครับแล้วก็อย่าลืมเรื่องระดับพื้นฟินิชชิ่งด้วยสำคัญมากๆพลาดแล้วแก้กันไม่ได้เลยทีเดียวโอเคครับผม